ตอนสงครามและความเปลี่ยนแปลงในศตวรรษที่ 20 ศตวรรษที่ 20 ศตวรรษแห่งความปั่นป่วนที่โลกทั้งใบต้องจดจำดินแดนที่เคยสงบเงียบและดำเนินวิถีชาวบ้านเรียบง่ายกลับต้องสั่นสะเทือนด้วยเสียงปืนใหญ่กลิ่นควันดินปืนและกองทัพที่ก้าวย่างเข้ามานี่คือเรื่องราวของสงครามและความเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นไม่เพียงต่อชาติบ้านเมืองแต่ต่อหัวใจผู้คนทุกชีวิตสุรินทร์เมืองเล็กๆแห่งชายแดนตะวันออกเฉียงเหนือของสยามแม้มิใช่สมรภูมิใหญ่แต่กลับอยู่ในเส้นทางประวัติศาสตร์ที่เต็มไปด้วยแรงสั่นสะเทือนทั้งจากภายนอกและจากภายในเมื่อสงครามโลกครั้งที่หนึ่งปะทุโลกทั้งโลกทุกดึงเข้าสู่ความขัดแย้งของมหาอำนาจแม้สยามจะเข้าร่วมด้วยกำลังทหารเพียงน้อยนิดแต่แรงสะเทือนจากยุคสมัยนั้นได้ก่อให้เกิดการตื่นรู้ครั้งสำคัญผู้คนเริ่มเห็นว่าประเทศเล็กๆอย่างเราจำเป็นต้องก้าวให้ทันโลกใหม่ที่เต็มไปด้วยวิทยาการและกองทัพสมัยใหม่แล้วสงครามอินโดจีนก็ระเบิดขึ้นในทศวรรษต่อมาชายแดนไทยกัมพูชาที่สุรินทร์ตั้งอยู่กลายเป็นเส้นแบ่งใหม่ของการต่อสู้หมู่บ้านที่เคยสงบต้องกลายเป็นแนวหน้าของการปะทะทหารเดินเคียงข้างควานช้างผู้เคยใช้ช้างลากไม้แต่ในเวลานั้นช้างต้องถูกนำเข้าสู่สมรภูมิเป็นพาหนะของสงครามเสียงกรีดร้องของช้างผสมปืนใหญ่คือบาดแผลในความทรงจำของแผ่นดินกระนั้นทุกสงครามก็ทิ้งร่องรอยของการเปลี่ยนแปลงสุรินทร์ในยุคกลางศตวรรษที่ 50เริ่มเห็นภาพใหม่รถไฟและถนนสายหลักเข้ามาแทนทางเกวียนตลาดท้องถิ่นมีสินค้าจากกรุงเทพและฝรั่งเศสโรงเรียนสอนภาษาไทยควบคู่กับการอนุรักษ์ภาษาเขมรและกุยนี่คือยุคที่ความหลากหลายทางชาติพันธุ์ได้รับแรงกระแทกจากแนวคิดรัฐชาติสมัยใหม่ท่ามกลางสงครามเย็นชายแดนสุรินทร์กลายเป็นแดนกันชนทหารไทยประจำการเข้มงวดผู้ลี้ภัยจากกัมพูชาไหลเข้ามาเป็นคลื่นลูกใหญ่ชาวบ้านต้องแบ่งปันผืนดินและเรียนรู้ที่จะอยู่กับความหวาดระแวงแต่ท่ามกลางความตึงเครียดนั่นเองชุมชนกลับค้นพบพลังแห่งการปรับตัวพ่อค้าแม่ค้าหลายคนใช้โอกาสจากชายแดนทำการค้าหมู่บ้านเล็กๆริมป่ากลายเป็นศูนย์กลางเศรษฐกิจในช่วงเวลาสั้นๆแสดงให้เห็นว่าแม้ในเงามืดของสงครามก็ยังมีแสงแห่งโอกาสศตวรรษที่ 20ไม่ได้เพียงเป็นยุคแห่งการต่อสู้ด้วยอาวุธแต่เป็นยุคที่ผู้คนในสุรินทร์ต้องต่อสู้กับคำถามสำคัญเราคือใครเราจะอยู่ร่วมกันอย่างไรและจะส่งต่อมรดกแห่งความหลากหลายนี้ไปยังอนาคตได้หรือไม่จากสมรภูมิเดือดจากรอยแผลในประวัติศาสตร์สุรินทร์ยังคงยืนหยัดและสืบสานวิถีชีวิตที่ไม่เคยถูกลบเลือนไปโดยสงครามใดๆนี่คือเรื่องราวของสงครามและความเปลี่ยนแปลงบทเรียนที่บอกเราว่าทุกการสูญเสียก็ยังมีหน่ออ่อนแห่งการเริ่มต้นใหม่เสมอตอนการสร้างอัตลักษณ์ท้องถิ่นจังหวัดแห่งช้างท่ามกลางภูมิประเทศที่โอบล้อมด้วยทุ่งกว้างป่าใหญ่และสายหมอกยามเช้าสุรินทร์มิได้เป็นเพียงดินแดนหนึ่งในแผนที่ประเทศไทยแต่คือผืนแผ่นดินที่ทุกลมหายใจของผู้คนได้เติบโตและเดินเคียงคู่ไปกับสิ่งมีชีวิตผู้ยิ่งใหญ่ช้างไม่ใช่เพียงสัตว์เลี้ยงไม่ใช่เพียงแรงงาน
แต่เป็นเครือญาติแห่งวิญญาณช้างถูกผูกโยงอยู่ในประวัติศาสตร์ตำนานและจิตวิญญาณของชาวสุรินทร์มาเนิ่นนานตั้งแต่ยุคที่ชนเผ่ากุยหรือกวยผู้เป็นหมอช้างได้พัฒนาความรู้ในการคล้องช้างฝึกช้างและใช้ชีวิตร่วมกับช้างจนกลายเป็นรากฐานที่แตกต่างจากทุกเมืองบนผืนแผ่นดินนี้ความผูกพันเช่นนี้มิได้หยุดอยู่แค่ปากต่อปากแต่สะท้อนอยู่ในพิธีกรรมการบวงสรวงป่าศักดิ์สิทธิ์เพื่อขออนุญาตจับช้างการจุดธูปจุดไฟสวดภาวนาเพื่อเชื่อมโลกมนุษย์กับโลกวิญญาณและการตัดสินใจร่วมกันของหมู่บ้านว่าการคล้องช้างมิใช่เพียงภารกิจทางเศรษฐกิจแต่คือการเดินทางทางจิตวิญญาณต่อมาในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเมื่อช้างได้ถูกนำไปใช้ทั้งในพิธีหลวงและการศึกชาวสุรินทร์ก็ยิ่งได้รับการยอมรับฐานะผู้เชี่ยวชาญการคล้องและฝึกช้างของสยามชื่อเสียงนี้ได้ก่อรูปขึ้นเป็นอัตลักษณ์ประจำถิ่นจนเมืองสุรินทร์ถูกขนานนามว่าบ้านแห่งช้างใหญ่แต่การเวลาเปลี่ยนไปเมื่อป่าน้อยลงวิถีการใช้ช้างในชีวิตประจำวันค่อยๆเลือนหายสุรินทร์จึงหันมาสร้างความหมายใหม่ให้กับช้างช้างกลายเป็นสัญลักษณ์ของความภาคภูมิใจเป็นตัวแทนของความสามัคคีและเป็นสะพานเชื่อมคนรุ่นใหม่เข้ากับรากเหง้าของตนประเพณีอันทรงเกียรติอย่างงานช้างสุรินทร์ที่เริ่มจัดขึ้นในศตวรรษที่ 20ไม่เพียงดึงดูดผู้คนจากทั่วโลกแต่ยังสะท้อนว่าชาวสุรินทร์สามารถแปรเปลี่ยนวิถีดั้งเดิมสู่การสร้างคุณค่าใหม่ในโลกสมัยใหม่ช้างในที่นี้จึงมิได้เป็นเพียงสัตว์มหึมาแต่คือตัวละครทางวัฒนธรรมที่บอกเล่าเรื่องราวความรุ่งเรืองของเมืองทั้งเมืองและนี่คือหัวใจสำคัญการสร้างอัตลักษณ์มิใช่เพียงการประกาศว่าเราคือใครแต่คือการเลือกที่จะรักษามรดกและสืบต่อรากเหง้าสุรินทร์จึงมิได้ถูกจดจำเพียงเพราะปราสาทหินหรือประวัติศาสตร์อันยาวนานแต่ถูกจดจำว่าเป็นจังหวัดแห่งช้างจังหวัดที่มีช้างเป็นทั้งครอบครัวครูและเงาสะท้อนของความเป็นตัวตนในทุกย่างก้าวของช้างคือเสียงสะท้อนของอดีตปัจจุบันและอนาคตของคนสุรินทร์นี่คือดินแดนที่ความยิ่งใหญ่ไม่ได้วัดจากสิ่งก่อสร้างแต่จากหัวใจที่เต้นเป็นหนึ่งเดียวระหว่างคนกับช้างตอนการพัฒนายุคใหม่เมื่อก้าวเข้าสู่คริสตศตวรรษที่ 20โลกทั้งใบกำลังเคลื่อนตัวไปสู่ยุคใหม่แห่งความเปลี่ยนแปลงและบนผืนแผ่นดินสุรินทร์ความเปลี่ยนแปลงนั้นก็เริ่มก่อตัวขึ้นอย่างเงียบงันทว่าเต็มไปด้วยพลังมหาศาลจากชุมชนเล็กที่พึ่งพาป่านาและช้างสู่เมืองที่ต้องเผชิญกับคลื่นแห่งสมัยใหม่ถนนทางรถไฟโรงเรียนการปกครองรูปแบบใหม่และการค้าขายที่ไม่จำกัดอยู่แค่ตลาดท้องถิ่นโครงสร้างพื้นฐานถนนและรถไฟเส้นทางคมนาคมคือหัวใจของการพัฒนาราวครึ่งแรกของศตวรรษที่ 20การสร้างถนนสายหลักและการขยายทางรถไฟเข้าสู่ดินแดนอีสานใต้ได้เปลี่ยนวิถีชีวิตผู้คนสุรินทร์อย่างสิ้นเชิงเกวียนที่เคยบรรทุกเกลือและข้าวถูกแทนที่ด้วยรถบรรทุกและขบวนรถไฟชายแดนที่เคยไกลกลับกลายเป็นเพียงหนึ่งการเดินทางในไม่กี่ชั่วโมงการศึกษาหนทางสู่ความรู้ใหม่โรงเรียนประถมและมัธยมเริ่มปรากฏขึ้นในทุกอำเภอครูจากส่วนกลางเดินทางมาเผยแพร่ความรู้สมัยใหม่กระดานชนวนดินสอและแบบเรียนภาษาไทยกลายเป็นเครื่องมือที่เชื่อมเยาวชนสุรินทร์เข้าสู่โลกกว้างในขณะที่ยังคงรักษาภาษาท้องถิ่นและวัฒนธรรมไว้ในครอบครัวนี่คือรากฐานของการสร้างคนรุ่นใหม่ที่จะนำสุรินทร์ไปสู่วันพรุ่งนี้เศรษฐกิจจากเกษตรสู่การค้าขาย
ทุ่งนายังคงเป็นหัวใจหลักของชุมชนแต่เริ่มมีการปลูกพืชเศรษฐกิจเช่นมันสำปะหลังและอ้อยเพื่อตอบสนองตลาดภายนอกตลาดสดในเมืองสุรินทร์คึกคักไปด้วยเสียงผู้ค้าทั้งชาวไทยเขมรลาวและกุยที่นำผลผลิตและหัตถกรรมมาซื้อขายการค้ามิได้เพียงแลกเปลี่ยนสินค้าแต่เป็นการหล่อหลอมอัตลักษณ์หลากหลายของผู้คนให้แนบแน่นยิ่งขึ้นช้างจากแรงงานสู่สัญลักษณ์ช้างสัตว์คู่บ้านคู่เมืองสุรินทร์ได้เผชิญบทบาทใหม่เมื่อโลกแห่งการเกษตรและป่าไม้เปลี่ยนไปจากแรงงานลากซุงกลายมาเป็นผู้สื่อสารเรื่องราวทางวัฒนธรรมและการท่องเที่ยวงานต้อนรับช้างที่เริ่มต้นขึ้นในทศวรรษ 2500 ไม่เพียงแต่เป็นการแสดงศักยภาพของควานช้างเท่านั้นแต่คือการประกาศตัวตนของสุรินทร์ในฐานะจังหวัดแห่งช้างสู่สายตาโลกการสาธารณสุขและการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตโรงพยาบาลประจำจังหวัดและสถานีอนามัยในอำเภอต่างๆค่อยๆถูกก่อสร้างขึ้นยาสมุนไพรยังคงอยู่ในวิถีแต่ควบคู่ไปกับแพทย์แผนใหม่ที่เข้ามาดูแลชีวิตผู้คนสุรินทร์จึงค่อยๆก้าวสู่สังคมที่มั่นคงขึ้นปลอดภัยขึ้นและพร้อมเผชิญโลกยุคใหม่อัตลักษณ์ท้องถิ่นที่ยังคงอยู่แม้จะมีคลื่นแห่งความเจริญถาโถมเข้ามาแต่เสียงแคนเสียงกลองและพิธีกรรมประเพณียังคงก้องอยู่ทุกหมู่บ้านงานบุญบั้งไข่บุญเข้าพรรษาและการละเล่นพื้นบ้านยังคงเป็นรากฐานของจิตวิญญาณผู้คนนี่คือสมดุลระหว่างความทันสมัยและความเป็นตัวตนของสุรินทร์ที่ยังคงยืนหยัดเชื่อมสู่โลกภายนอกเมื่อโลกเปิดกว้างขึ้นเทคโนโลยีสื่อสารและการคมนาคมทำให้สุรินทร์ไม่ใช่เพียงเมืองชายแดนอีกต่อไปหากแต่เป็นประตูสู่การแลกเปลี่ยนทางเศรษฐกิจและวัฒนธรรมกับประเทศเพื่อนบ้านเสียงวิทยุเครื่องรับโทรทัศน์และต่อมาอินเทอร์เน็ตค่อยๆเปลี่ยนการรับรู้โลกของผู้คนอย่างถาวรสุรินทร์ในก้าวย่างใหม่การพัฒนายุคใหม่ของสุรินทร์ไม่ใช่เพียงการมีถนนตัดผ่านหรือห้างสรรพสินค้าที่ตั้งตระหง่านเท่านั้นแต่คือการที่ผู้คนสามารถยืนอยู่บนสองขาหนึ่งขาอยู่บนรากเหง้าประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมอีกขาก้าวสู่โลกสมัยใหม่อย่างมั่นคงนี่คือการเดินทางที่ไม่สิ้นสุดของดินแดนที่เรียกว่าสุรินทร์จังหวัดแห่งช้างตอนความหลากหลายทางวัฒนธรรมสุรินทร์ดินแดนที่ไม่ได้เป็นเพียงบ้านของช้างใหญ่หากแต่เป็นเวทีของผู้คนหลากหลายเผ่าพันธุ์ที่มาร้อยเรียงชีวิตกันด้วยภาษาประเพณีและศรัทธาก่อเกิดเป็นผืนผ้าที่ถักทอด้วยวัฒนธรรมอันหลากหลายและทรงพลังภูมิหลังชาติพันธุ์ผู้คนที่ตั้งรกรากในสุรินทร์มาจากหลายสายเลือดกุยผู้เชี่ยวชาญการคล้องช้างเขมรโบราณที่สืบทอดวัฒนธรรมขอมลาวที่อพยพลงมาตั้งถิ่นฐานชาวไทยภาคกลางที่เข้ามาค้าขายและแม้กระทั่งชาวจีนที่เดินทางตามเส้นทางการค้าทุกชาติพันธุ์ต่างหยิบยื่นสิ่งดีงามแก่กันและหล่อหลอมเมืองแห่งนี้ให้มีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครภาษาและการสื่อสารเสียงพูดในสุรินทร์คือท่วงทำนองของความหลากหลายตลาดยามเช้าเต็มไปด้วยภาษาลาวและไทยผสมผสานเสียงบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในศาลเจ้าคือภาษาเขมรโบราณเสียงเรียกช้างในป่าคือภาษากุยอันเป็นเอกลักษณ์แต่ทั้งหมดนี้กลับไม่ใช่กำแพงหากเป็นสะพานที่เชื่อมความเข้าใจและความสัมพันธ์ของผู้คนพิธีกรรมและความศักดิ์สิทธิ์ทุกกลุ่มชาติพันธุ์ต่างมีพิธีกรรมที่ยึดเหนี่ยวจิตใจกุยบูชาป่าและต้นไม้ใหญ่ด้วยความเชื่อว่ามีวิญญาณปกปักรักษาชาวเขมรทำบุญตามปฏิทินศักดิ์สิทธิ์ผูกพันกับความเชื่อโบราณและพระพุทธศาสนาชาวลาวจัดงานบุญบั้งไฟร้องรำอย่างสนุกสนานขณะที่ชาวไทยภาคกลางและจีนนำวัฒนธรรมการไหว้เจ้าและถวายเครื่องเส้นมาเติมเต็มทั้งหมดนี้ล้อมรวมเป็นวิถีที่ไม่เคยหยุดนิ่งอาหารและรสชาติ
อาหารคือตัวแทนของการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมปลาร้าและส้มตำมาจากลาวข้าวจี่และแกงเขมรจากเขมรขนมจีนน้ำยาป่าและก๋วยเตี๋ยวจากการผสมผสานไทยจีนในครัวเรือนหนึ่งอาจได้เห็นหม้อแกงเขมรตั้งข้างหม้อแกงลาวนี่คือการอยู่ร่วมกันอย่างกลมกลืนโดยไม่จำเป็นต้องลบเลือนความแตกต่างศิลปะและการแสดงเสียงพิณเสียงแคนเสียงระนาดและเสียงของโบราณล้วนดังก้องไปพร้อมกันการร่ายรำเขมรโบราณอ่อนช้อยข้างเวทีหมอลำที่คลึกครื้นการฟ้อนกุยที่สะท้อนวิถีคล้องช้างอยู่เคียงข้างกับการเล่นดนตรีพื้นบ้านแบบไทยลาวนี่คือพลังของศิลปะที่ไม่แยกเราออกจากกันแต่กลับทำให้เราเห็นตัวตนของกันและกันชัดเจนยิ่งขึ้นการแต่งกายและงานหัตถกรรมผืนผ้าคือบันทึกของผู้คนลายผ้าไหมสุรินทร์สะท้อนอิทธิพลเขมรที่ละเอียดปราณีตผ้าแพรวาแสดงถึงความงามแบบลาวการย้อมครามและการปักผ้าแบบไทยทั้งหมดถักทอรวมกันเป็นอัตลักษณ์ร่วมที่ทำให้สุรินทร์กลายเป็นแหล่งผ้าไหมชื่อดังของโลกเมืองที่มีชีวิตในทุกเทศกาลสุรินทร์กลายเป็นเวทีใหญ่ของผู้คนหลายเชื้อชาติไม่มีใครถูกทิ้งไว้ข้างหลังเด็กเขมรเล่นกับเด็กไทยลาวช่วยไทยร้องเพลงหมอลำกุยพาช้างเดินเคียงข้างกับคนจีนที่หาบของขายนี่คือภาพชีวิตที่ไม่เคยแตกแยกแม้เต็มไปด้วยความหลากหลายการอยู่ร่วมสมัยแม้การเวลาจะเปลี่ยนผ่านแต่สิ่งหนึ่งที่ไม่เคยจางหายไปคือพลังของความหลากหลายสุรินทร์สอนเราว่าความต่างมิใช่ปัญหาหากคือทรัพย์สมบัติที่ทำให้สังคมแข็งแรงสารสื่อถึงอนาคตนี่คือสุรินทร์จังหวัดแห่งการอยู่ร่วมกันของผู้คนต่างรากเหง้าที่ยังคงสร้างวัฒนธรรมร่วมใหม่ทุกวันและส่งต่อบทเรียนสำคัญแก่โลกว่าความหลากหลายไม่ใช่เพียงความแตกต่างแต่คือคำตอบของการอยู่รอดร่วมกันอย่างงดงามตอนสุรินทร์กับการอนุรักษ์ช้างช้างสัตว์ผู้เป็นสัญลักษณ์แห่งพลังอำนาจและความผูกพันระหว่างมนุษย์กับธรรมชาติในทุกย่างก้าวของมันคือเงาสะท้อนประวัติศาสตร์อันยาวนานของแผ่นดินสุรินทร์จากช้างศึกในสนามรบสู่ช้างงานในป่าและวันนี้กลายเป็นช้างอนุรักษ์ที่อยู่ร่วมกับคนในวิถีใหม่เมื่อย้อนเวลากลับไปหลายร้อยปีสุรินทร์ไม่เพียงเป็นเมืองหน้าด่านแต่ยังเป็นแผ่นดินที่เรื่องชื่อด้านการคล้องช้างป่าใหญ่สายน้ำและทุ่งหญ้าก่อให้เกิดบ้านของสัตว์ใหญ่ผู้สง่างามและชาวกุยซึ่งได้รับการยกย่องว่าเป็นหมอช้างมีภูมิปัญญาลึกซึ้งในการเข้าใจภาษาของช้างรู้จังหวะหัวใจของสัตว์ป่าจนความสัมพันธ์นั้นแน่นแฟ้นราวกับเป็นเครือญาติการเปลี่ยนผ่านแต่โลกไม่เคยหยุดนิ่งการตัดไม้ทำลายป่าการขยายเมืองและวิถีเศรษฐกิจใหม่ทำให้ช้างค่อยๆสูญเสียถิ่นที่อยู่จากเพื่อนคู่ใจในการเดินป่ากลายเป็นสัตว์ที่ต้องดิ้นรนท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงนี่คือบททดสอบสำคัญไม่ใช่แค่สำหรับช้างเท่านั้นแต่สำหรับมนุษย์ผู้เคยพึ่งพามันด้วยเช่นกันจุดเริ่มของการอนุรักษ์สุรินทร์เลือกที่จะไม่ทอดทิ้งช้างที่บ้านตากลางอำเภอท่าตูมได้เกิดชุมชนช้างที่ใหญ่ที่สุดแห่งหนึ่งของโลกที่นี่ช้างกว่า200เชือกอาศัยร่วมกับคนเหมือนสมาชิกครอบครัวไม่ใช่เพียงคอกช้างแต่เป็นหมู่บ้านที่วิถีชีวิตหมุนรอบช้างทุกมื้อทุกพิธีกรรมทุกเทศกาลมีช้างอยู่เคียงข้างช้างกับวัฒนธรรมเสียงคล้องกลองและบทสวดในงานบุญกลายเป็นเสียงที่ช้างคุ้นเคยเด็กๆเติบโตมากับได้ยินเสียงกีบช้างย่ำดินมากพอๆกับเสียงฝนตกใส่หลังคางานเทศกาลช้างสุรินทร์ไม่ได้เพียงเป็นงานแสดงโชว์แต่มันคือเวทีที่สะท้อนความสัมพันธ์ลึกซึ้งระหว่างคนกับช้างค
คือการบอกเล่าต่อโลกว่าสุรินทร์ยังรักษาหัวใจของแผ่นดินเอาไว้ได้การอนุรักษ์ในยุคใหม่แต่การอนุรักษ์ไม่อาจหยุดอยู่แค่การเลี้ยงดูวันนี้ช้างสุรินทร์ต้องเผชิญโจทย์ใหม่การหาพื้นที่สีเขียวกว้างใหญ่เพื่อให้มันได้กลับไปเป็นสัตว์ป่าอีกครั้งโครงการป่าช้างและการจัดสรรพื้นที่อนุรักษ์คือก้าวแรกของการคืนอิสรภาพพร้อมทั้งการดูแลสุขภาพช้างด้วยวิธีการแพทย์แผนใหม่ผสมผสานกับภูมิปัญญาหมอช้างโบราณมิติทางเศรษฐกิจและท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์สุรินทร์ยังสร้างสรรค์แนวทางที่โลกให้ความสนใจการท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์ที่นักท่องเที่ยวไม่ได้เพียงมองช้างในฐานะการแสดงสัตว์แต่ได้เรียนรู้เข้าใจและใช้ชีวิตร่วมกับมันได้ลองตำข้าวให้ช้างได้อาบน้ำให้ช้างหรือแม้แต่เดินเคียงข้างมันไปกลางป่านี่ไม่ใช่แค่การท่องเที่ยวแต่มันคือการเรียนรู้หัวใจของความเป็นมนุษย์บทสรุปสุรินทร์กับช้างไม่ใช่เรื่องในอดีตแต่เป็นเรื่องราวที่ยังเต้นอยู่ทุกลมหายใจของผู้คนและแผ่นดินช้างไม่ใช่เพียงสัตว์ใหญ่แต่คือครูผู้สอนให้เรารู้จักการอยู่ร่วมกับธรรมชาติและตราบใดที่เสียงกีบช้างยังดังก้องกลางทุ่งสุรินทร์เราย่อมมั่นใจได้ว่ารากเหง้าของแผ่นดินนี้จะยังคงอย่างลึกอย่างมั่นคงตลอดไปตอนสุรินทร์ในบริบทชายแดนสุรินทร์ดินแดนแห่งช้างใหญ่ไม่เพียงแต่โดดเด่นด้วยความสัมพันธ์ของผู้คนกับช้างแต่ยังเป็นพื้นที่สำคัญในบริบทชายแดนที่ไม่ใช่แค่เส้นแบ่งทางการเมืองแต่เป็นเส้นทางแห่งวัฒนธรรมการค้าและความสัมพันธ์ระหว่างอาณาจักรภูมิประเทศและชายแดนสุรินทร์ในอดีตเต็มไปด้วยป่าเขียวขจีและลำธารสายเล็กใหญ่แนวภูเขาและแม่น้ำเป็นทั้งกำแพงธรรมชาติและทางผ่านของผู้คนที่นี่เป็นจุดตัดของวัฒนธรรมลาวเขมรและไทยทุกเสียงพูดเสียงหัวเราะและพิธีกรรมคือร่องรอยการแลกเปลี่ยนอย่างสันติการค้าและสื่อสารตลาดชายแดนไม่ใช่เพียงแหล่งซื้อขายสินค้าแต่เป็นสถานที่แลกเปลี่ยนความรู้และความคิดพ่อค้าเขมรแลกของเครื่องใช้กับพ่อค้าลาวชาวไทยเดินทางข้ามแม่น้ำเพื่อนำผ้าไหมและเครื่องปั้นดินเผามาแลกสินค้าท้องถิ่นทุกการค้าคือบทเรียนการอยู่ร่วมและความเข้าใจระหว่างชนชาติวัฒนธรรมผสมผสานชายแดนไม่เคยหยุดนิ่งมันกลายเป็นพื้นที่หล่อหลอมวัฒนธรรมงานบุญประจำปีผสมผสานพิธีกรรมเขมรและลาวเสียงระนาดแคนผสมเสียงของรสชาติอาหารหลากหลายทั้งแกงข้าวจี่และน้ำพริกป่านี่คือความงดงามของการอยู่ร่วมโดยไม่สูญเสียเอกลักษณ์ความมั่งคงและปกครองในอดีตสุรินทร์ถูกมองว่าเป็นเมืองหน้าด่านทหารและข้าราชการต้องรักษาเส้นทางการค้าพร้อมป้องกันความไม่สงบการวางหมู่บ้านและป้อมปราการเล็กๆจึงเกิดขึ้นตามแนวแม่น้ำแต่ชายแดนไม่ได้สร้างความขัดแย้งเพียงอย่างเดียวมันยังส่งเสริมความร่วมมือและความสัมพันธ์ระหว่างชนชาติด้วยชีวิตผู้คนชายแดนชีวิตประจำวันของผู้คนชายแดนเต็มไปด้วยความยืดหยุ่นชาวบ้านต้องรู้จักการปรับตัวต่อธรรมชาติและการค้าเด็กๆเติบโตมาด้วย2 ภาษา2 วัฒนธรรมครอบครัวสืบทอดภูมิปัญญาการเกษตรและการจับปลาแบบโบราณและทุกครัวเรือนยังรักษาความเชื่อเรื่องผีป่าและวิญญาณแม่น้ำเอาไว้ป่าชายแดนและช้างป่าชายแดนยังคงเป็นที่อยู่ของช้างหมอช้างและผู้ดูแลพื้นที่ต้องเดินทางเป็นวันเพื่อค้นหาและตรวจสุขภาพช้างนี่คือความท้าทายในการอนุรักษ์ในบริบทชายแดนแต่ทุกความพยายามคือการรักษาความสมดุลระหว่างมนุษย์และธรรมชาติการเปลี่ยนทานสู่ยุคใหม่
เมื่อโลกเริ่มเชื่อมต่อกันมากขึ้นชายแดนสุรินทร์ก็เปลี่ยนไปถนนและสะพานเชื่อมหมู่บ้านและเมืองตลาดดั้งเดิมเปิดเป็นจุดท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมแต่รากเหง้าของชายแดนยังคงอยู่ที่เสียงระนาดเสียงกลองและวิถีชีวิตที่ผูกพันกับช้างและธรรมชาติบทสรุปชายแดนสุรินทร์ไม่ใช่เพียงเส้นแบ่งดินแดนแต่คือเส้นทางแห่งการเรียนรู้การอยู่ร่วมและการอนุรักษ์วัฒนธรรมสุรินทร์สอนให้เราเข้าใจว่าความหลากหลายและความร่วมมือคือหัวใจของการอยู่ร่วมในพื้นที่ชายแดนและความสัมพันธ์นี้ก็จะยังคงส่งต่อไปสู่อนาคตตอนบทสรุปแดนช้างรากเหง้าไม่เคยจางหายแดนช้างสุรินทร์ดินแดนที่เสียงกีบช้างยังสะท้อนก้องในทุ่งหญ้าและรากเหง้าที่อย่างลึกในดินแดนนี้ไม่เคยจางหายจากอดีตจนถึงปัจจุบันช้างคือผู้สอนและเพื่อนคู่ใจคนกับช้างเดินเคียงข้างกันผ่านป่าใหญ่ลำธารและทุ่งนาเรื่องราวนี้ไม่ได้เป็นเพียงประวัติศาสตร์แต่เป็นหัวใจของวัฒนธรรมและวิถีชีวิตภูมิทัศน์และธรรมชาติทุ่งหญ้ากว้างป่าเขียวขจีแม่น้ำใสไหลเรื่อยนี่คือเวทีชีวิตของทั้งช้างและผู้คนสายลมพัดผ่านต้นไม้ใหญ่เสียงนกร้องผสานกับเสียงกีบช้างทุกองค์ประกอบของธรรมชาติที่นี่เล่าถึงความสัมพันธ์ที่ยั่งยืนระหว่างสิ่งมีชีวิตและแผ่นดินรากเหง้าวัฒนธรรมวัฒนธรรมสุรินทร์เกิดจากการผสมผสานอย่างงดงามขอมโบราณลาวเขมรและส่วยล้วนทิ้งร่องรอยไว้ในภาษาประเพณีและงานศิลปะงานบุญงานเทศกาลหรือแม้แต่พิธีกรรมในชีวิตประจำวันล้วนสะท้อนความผูกพันของผู้คนกับธรรมชาติและช้างในชีวิตคนช้างไม่ใช่เพียงสัตว์ใหญ่แต่คือครูผู้สอนให้เราเรียนรู้ความอดทนการเคารพและการอยู่ร่วมกันชาวกุยหมอช้างและครอบครัวในหมู่บ้านยังคงสืบทอดภูมิปัญญาโบราณรักษาสุขภาพช้างดูแลการเลี้ยงและสร้างความผูกพันกับมันนี่คือบทเรียนแห่งชีวิตที่ยาวนานและลึกซึ้งชายแดนและความหลากหลายสุรินทร์ไม่ได้เป็นเพียงแผ่นดินกลางแต่เป็นสะพานวัฒนธรรมชายแดนเชื่อมโยงไทยลาวและกัมพูชาตลาดริมแม่น้ำหมู่บ้านเล็กๆและชุมชนช้างทุกพื้นที่เป็นร่องรอยของการอยู่ร่วมความหลากหลายและการปรับตัวเสียงเพลงภาษาพูดและอาหารท้องถิ่นเป็นพยานของอดีตและปัจจุบันการอนุรักษ์และยุคใหม่โลกเปลี่ยนไปแต่สุรินทร์ยังคงรักษาหัวใจของแดนช้างโครงการอนุรักษ์ป่าและช้างพัฒนาการท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมการเรียนรู้จากหมอช้างและการผสมผสานเทคโนโลยีสมัยใหม่ล้วนเป็นก้าวต่อเนื่องของความพยายามที่จะให้ธรรมชาติและวัฒนธรรมอยู่ร่วมกันวิถีชีวิตร่วมสมัยเด็กๆเรียนรู้ที่จะพูด2 ภาษาเล่นกับช้างและเข้าใจความสัมพันธ์ของชีวิตชาวบ้านยังทำเกษตรแบบดั้งเดิมรักษาป่าชายแดนและทุกเทศกาลยังคงสะท้อนความเชื่อมโยงระหว่างคนกับช้างนี่คือการแสดงออกของรากเหง้าที่ไม่เคยจางหายบทสรุปแห่งอนาคตแดนช้างสุรินทร์ไม่ใช่เพียงแผ่นดินในอดีตแต่เป็นบทเรียนแห่งชีวิตความอดทนและความผูกพันรากเหง้าของดินแดนนี้ยังคงอย่างลึกในทุกลมหายใจของช้างในทุกก้าวของผู้คนและในทุกเสียงระนาดกลองที่สะท้อนกลางทุ่งกว้าง